ดีค่ะทุกคนวันนี้รถมือแม่ก็จะมาทำกับข้าวให้ลูกกินก็กินทั้งครอบครัวนั่นแหละ วันนี้จะมาแกงหมูเทโพมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะเราจะเริ่มทำกันเลยลูกมาดูเครื่องปรุงนะคะนี่มีเครื่องแกงเผ็ดน้ำมะขามนี่รสดีน้ำปลาแล้วก็ลูกมะกรูดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาผิวมันออกจะได้ไม่ขมน้ำตาลปี๊บก็หมูสามชั้นเราต้องใช้ผักบุ้งนี้นะคะสำหรับแกงเทโพต้องใช้ผักบุ้งนี้ค่ะแล้วก็กะทิเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำผักบุ้งก่อนนะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเขาตัดหญ้ากันค่ะเดี๋ยวผักบุ้งนะแม่จะบีบก่อนนะเพื่อให้น้ำแกงมันจะได้เข้าไปในผักบุ้งแล้วก็ไปตัดใบก็ออกเราจะเลือกเอาแต่อ่อนๆทำเยอะกันแม่ต้มหมูแล้วต้มสัก10 นาที เพื่อเวลาหั่นจะได้ชิ้นสวยๆหั่นง่ายถ้าเราไม่ต้มหมูมันหั่นยากมันจะเละๆหั่นทำให้หั่นยากใบมะกรูดเดี๋ยวเราไปสวนของแม่ไปเอาใบมะกรูดกันเนี่ยใบมะกรูดแม่ลืมพริกชี้ฟ้าแดงเอาไปแต่งเนื้อแกงใส่ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าใส่พร้อมกันไม่ได้หั่นผิวมะกรูดออกก่อนเวลาที่เราบีบแล้วใส่แกงมันจะได้ไม่ขมว่าผิวมะกรูดจะฉุนแล้วก็มันจะขมน้ำมันมะกรูดเอาเม็ดออกเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มตั้งหม้อเริ่มแกงแล้วเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วอย่างแรกใส่กะทิไปก่อนแล้วกะทิไฟอ่อนหน่อย แ
ที่แตกมันใช้ไฟอ่อนๆแบบนี่ก็ใส่น้ำนิดหน่อยคนให้เขาเหลวๆหน่อยเติมน้ำนิดหน่อยนะคะรออีกแป๊บหนึ่งจะใส่เครื่องแกงแล้วนะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนเป็นกะทิหน่อยเสียงตัดหญ้าก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆทำมาถึงขนาดนี้แล้วคนทำก็เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะเราจะใส่หมูแล้วนะคะเติมน้ำตาลปี๊บก็รสดีน้ำปลาน้ำมะขามเปียก2 ช้อนโต๊ะครับอร่อยจะเติมรสเข้มหน่อยเดี๋ยวก่อนจะใส่ผักนี่แหละแกงเทโพ อร่อยแล้วก็ใส่น้ำมันก่อนเสร็จแล้วแกงเทโพเราได้ที่แล้วปิดแก๊สจะกินแล้วนะมาค่ะแกงเทโพอร่อยมากรสมือแม่
เรียบร้อยอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงเทโพลองชิมแล้วอร่อยมาก หากชอบแกงเทโพชอบช่องเรารสมือแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ